ไซส์ใหญ่ดูดิน่าจะมีโลกว่ากันเหยื่อลงคอไปเลยหายไปเลยอื้อหืออื้อหือเรียบร้อยโดนแล้วของใหญ่ของใหญ่ไซส์ใหญ่ครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีนานักตกปลาและท่านผู้ชมทุกท่านครับผมพบกับผมเช่นเคยฮะนาเปาฮะวันนี้ก็อีกเช่นเคยครับผมพาหมายตกปลาช่อนครับผมวันนี้พามาลุยตีปลานาครับผมเนี่ยหมายก็จะข้างหลังครับผมนาตรงนี้ก็คือน้ำยังลึกอยู่ครับผมมันก็จะเป็นติดกับหนองฮะตรงนี้น้ำก็จะมาประมาณสักหน้าขาหรือเอวได้ครับตรงนี้ตอนนี้เขาก็ยังไม่ได้ทำนาปังฮะน้ำยังลึกอยู่ฝั่งนี้หมายก็ถือว่าสวยใช้ได้ครับผมมาวันนี้ก็ออกมาสายแล้วครับผมอากาศหนาวมากเลยช่วงนี้เดี๋ยวก็จะลุยนี่ฮะลุยเดินตามคนาเนี่ยครับผมนี่ฮะไปครับผมเดี๋ยวเราไปลองลุ้นกันครับผมว่าจะมีผลงานมากน้อยแค่ไหนครับผมไปครับผมไปลุยกันครับไซส์สวยนะเนี่ยนี่ครับผมตัวแรกไซส์สวยเลยกัดอยู่ไกลมากครับผมเห็นกัดลูกปลาก็เลยตีใส่ฮะเนี่ยเต็มปากเลยกบยางพี่ฟอกครับผมเก็บก่อนตกอยู่ประมาณ2 ชั่วโมงได้กว่าจะกัดปลาไม่รู้ว่าเป็นเพราะอากาศหนาวหรือเปล่าครับผมเนี่ย
โอ้โหตัวที่สองปลากัดยากจริงวะเนี่ยไซส์ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ครับผมเต็มปากเลยนี่ช่อนกลายเป็นกบยางพีฟอกครับผมนี่ฮะเก็บผมพัดโอ้โหไซส์ใหญ่เนี่ยไก่ไม่โดนครับผมเรียบร้อยโดนแล้วไซส์สวยไม่รู้ว่าตัวเดียวกันหรือเปล่ามันตีไม่ตรงจุดที่มันกัดเมื่อกี้ครับผมลงคอไปเลยเนี่ยไซส์สวยครับผมน่าจะมีสัก4 ขีด 3 ขีด 4 ขีดเนี่ยเหยื่อลงคอไปเลยตัวที่3แล้วครับผมลมเริ่มแรงแล้วเนี่ยลงคอไปเลยเจ้าโอ้รู้สึกเห็นตัวเลยกัดอยู่ข้างหน้านี่ครับผม
อื้อหือพุ่งขึ้นมากัดเลยเนี่ยฮะเห็นตัวพุ่งมาเลยไซส์ดีนะครับเนี่ยตัวที่ 4แล้วครับผมเก็บก่อนกัดที่สุดของใหญ่ของใหญ่ไซส์ใหญ่ครับผมมีโลเนี่ยตัวนี้ไซส์บิ๊กมากน่าจะมีโลกว่าเลยแหละตัวนี้โอ้โหไซส์ใหญ่ดูดิน่าจะมีโลกว่ากันเหยื่อลงคอไปเลยหายไปเลยดูดินี่ครับผมเหยื่อโอ้โหไซส์ยักษ์น่าจะมีโลกว่าเลยนี่ครับผมไซส์ยักษ์ครับผมนี่ฮะเห็นกัดลูกปลาก็เลยเดินมาตีครับผมน่าจะมีไซส์โลกว่าเลยตัวนี้โอ้โหดูดิเห็นไหมครับเนี่ยอาจจะย้อนแสงหน่อยครับผมเนี่ยสุดยอดโอเคครับนะฮะตอนนี้ก็ได้เวลากลับบ้านแล้วครับผมตอนนี้ก็ค่ำแล้วฮะโอ้โหหนาวมากเลยลมแรงมากเลยครับผม
ปลาก็กัดยากมากเลยครับวันนี้เดี๋ยวมาสรุปผลงานวันนี้กันครับผมนี่ฮะผลงานวันนี้ครับผมนี่5 แต้มครับผมปลากัดยากจริงๆวันนี้ลมแรงมากแต่ได้ไซส์โลไปตัวหนึ่งแล้วก็ไซส์สวยอีก 2-3 ตัวครับผมวันนี้ก็คือว่าไซส์สวยเลยนี่ฮะไซส์ใหญ่โอเคฮะใครที่เข้ามาดูคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวต้องรีบกลับบ้านแล้วครับโอ้โหหนาวมากเลยวันนี้ไปครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมไปแล้วครับ